นี่เป็นเริ่มคอร์สวันที่27ถึงวันที่4นะเป็นคอร์สประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช2560เป็นคอร์สออกพรรษาซึ่งปกติที่วัดนี้ก็จะมีปีละอย่างต่ำก็ปีละ12คอร์สนะคือเดือนละ1 ครั้งเราฝึกตัวเองด้วยอนุเคราะห์ญาติโยมไปด้วยถ้าเราฝึกตัวเองอย่างเดียวก็เหมือนเห็นแก่ตัวมากไปถ้าอนุเคราะห์ญาติโยมมากไปก็เหมือนเราอยู่ไม่ได้แต่ถ้าแบ่ง4 หรือ3 ต่อ 4เนี่ยพออยู่ได้แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาผ่านคอร์สการฝึกฝนอบรมมาก็จะมีการแวะเวียนมาเก็บอารมณ์นอกคอร์สกันบ้างตามแต่วาระโอกาสอันเอื้อกับชีวิตหน้าที่การงานแล้วแต่ว่ากิเลสมันปล่อยเรามาวันไหนนะทีนี้ก็จะเป็นคนเก่าซะอย่างต่ำก็3 ใน 4ของจำนวนคนที่มาปฏิบัติธรรมแต่ละครั้งมีน้อยที่เป็น1 ต่อ 1อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าคนที่กลับมาอีกเนี่ยอย่างน้อยก็คือคนที่มีความมั่นใจในเส้นทางสายนี้อย่างน้อยก็เริ่มมองเห็นทางเพราะว่าการปฏิบัติที่นี่ก็เหมือนการวางหลักสูตรให้ต่อสู้กับกิเลสตัณหามายาสมมุติในจิตตัวเองจริงๆจึงมีน้อยคนนะที่จะทำได้ถ้าปล่อยให้ทำด้วยตัวเองแต่นี้พอมาอยู่ที่นี่ทุกคนจะรู้สึกว่ามีความหวังกับการพัฒนาชีวิตตามวิถีธรรมความคิดความโลภความโกรธความหลงหลังจากปฏิบัติแล้วจะรู้สึกว่ามันเบาลงมันเย็นลงมันสงบลงมันไม่ผลักไสไล่ส่งอัตตาตัวตนเรารู้สึกว่ามันมีน้อยลงเราสามารถอยู่ในโลกนี้แบบคนที่จิตว่างๆเป็นว่างจากความคิดว่างจากความปรุงแต่งว่างจากตัวกูของกูมากขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่ามีใครสักคนเรียนรู้ได้ลึกซึ้งมากกว่านี้ก็นำไปศึกษาปฏิบัติต่อไปเขาก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในธรรม
มีมรรคมีผลเกิดขึ้นในจิตตัวเองโดยไม่ต้องสร้างสมบุญบารมีรอไว้ชาติหน้าหรือในศาสนาพระศรีอานที่จะมาตรัสรู้ในครั้งคราวต่อไปตามลัทธิประเพณีความเชื่อที่เราปลูกฝังกันมาเพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าหากว่าเราเป็นคนจริงปฏิบัติจริงตามหลักของพระพุทธองค์จริงๆเราก็จะได้รับผลจริงแต่ธรรมะเป็นของจริงคนปฏิบัติเล่นๆก็ได้ของเล่นทีนี้ชีวิตเนี่ยเวลาเรามาปฏิบัติธรรม7 วัน8 วันเสมือนหนึ่งเป็นการลงทุนมาเพื่อหาของจริงเราจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามว่าชีวิตเนี่ยถ้าอยากรู้ธรรมะคือของจริงมันต้องทำจริงๆถึงแม้ว่าเราไม่รู้ก็ตามแต่ที่นี่จะมีความตั้งใจว่าเราปฏิบัติขนาดไหนเราจะรู้ธรรมะอินทรีย์ของแต่ละคนต้องแก่กล้าระดับไหนปลูกฝังยังไงมันจึงจะเจริญงอกงามถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้เราก็จะหยิบยื่นเรื่องแบบนี้ให้กับท่านทั้งหลายแน่นอนว่าอินทรีย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันการกระทำของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันกัมมุนาวัตติโลกโกสัตว์โลกเป็นปันไปตามกรรมกัมมังสัตเตวิภัชชติกรรมเป็นตัวจำแนกสัตว์โลกให้มีความประณีตเลวหยาบละเอียดต่างกันแต่ว่าในธรรมวินัยเนี่ยคือหลักปฏิบัติเพื่อการเข้าสู่ความจริงต้องเป็นแบบเดียวกันนะถือศีลเป็นแบบเดียวกันถือธรรมเป็นแบบเดียวกันจึงจะได้แบบเดียวกับพระพุทธเจ้าจะต้องมีศีลและสมาธิทิฏฐิถ้าอยากตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าต้องมีศีลและทิฏฐิเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าถือศีลอะไรเราต้องถือศีลนั้นนะพระพุทธเจ้าปฏิบัติตัวยังไงเราต้องปฏิบัติตัวเหมือนพระพุทธเจ้าเราจึงจะสามารถดับทุกข์ได้เหมือนกับพระพุทธเจ้าถ้าหาไม่แล้วมันก็ไม่เป็นไปตามนั้นนะพระพุทธเจ้าปฏิบัติตัวเองตามหลักสูตรของท่านบอกว่ายังไงแต่เราปฏิบัติครึ่งหนึ่งพระพุทธเจ้าปฏิบัติทั้งวันเรากับปฏิบัติชั่วโมงหนึ่งนาทีหนึ่งสักครู่หนึ่งเวลาหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะถ้าอยากรู้ธรรมะเหมือนพระพุทธองค์ก็ต้องปฏิบัติเหมือนพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าออกแสวงหาธรรมะเอาจริงเอาจังอุทิศให้กับชีวิตลาโลกลืมโลกสละโลกทิ้งไปเลยเราจะปฏิบัติเล่นๆหัวหล่อๆเลยแหละแต่ก็อยากได้ธรรมะเหมือนพระพุทธเจ้ามันย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะจิตที่ตั้งไว้ผิดแล้วก็นำผลผิดๆมาให้ติด
จิตที่ตั้งไว้ถูกแล้วก็จะให้ผลที่ถูกต้องกับชีวิตนี้ดังนั้นไม่ว่าสุขหรือทุกข์ที่ได้รับอยู่ปัจจุบันเนี่ยล้วนในแง่ของสัจธรรมนี่ล้วนเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงนะล้วนเป็นมายาชีวิตทั้งหลายที่เราใช้ชีวิตมาเรากินเราดื่มเราแสวงหาเราสร้างสมอัตตาตัวตนมาเป็นเวลานานเนี่ยล้วนเป็นการทดลองของกิเลสเท่านั้นเองจิตเราชีวิตเราเนี่ยเป็นสนามทดลองของกิเลสกับธรรมะมันต่อสู้กันว่าในชีวิตจิตใจเราเนี่ยระหว่างสองอันเนี่ยใครจะเป็นด้วยผู้ครองจิตใจเรากิเลสหรือธรรมที่ผ่านมาปรากฏว่ากิเลสครองใจคนครองคนทุกคนจนกระทั่งว่าโลกแห่งสมมุติเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนะสิยาโลกวัฒโนพัฒนาเมื่อใดโลกเมื่อนั้นนะมนุษย์เนี่ยถ้ามันเจริญวัฒโนวัฒนามันเจริญขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันกลายเป็นความรกของโลกเมื่อนั้นยิ่งพัฒนาแบบโลกก็ยิ่งโลกเพราะเราพัฒนาแบบคนตาบอดยิ่งพัฒนาเราก็ยิ่งหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ตามลำดับพัฒนาเท่าไหร่เราก็ยิ่งมุ่งหน้าไปสู่ความมีความเป็นความร่ำความรวยมุ่งหน้าไปสู่การมีสุขภาพดีมีเงินดีมีทองมีข้าวของเครื่องใช้ดีขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เราหลงตัวเองเรามองออกนอกตัวไปเรื่อยๆนับวันชีวิตเราก็ยิ่งห่างไกลจากความเป็นจริงนี่เรามาอยู่กับความจริงเนี่ยอยู่ที่บ้านที่เรือนนั่นคือเปลือกของชีวิตไม่ใช่ความจริงนะเราอยู่กับสมมุติพ่อแม่พี่น้องสมมุติลุงป้าเอาอาอยู่กับแฟนกับผัวกับสามีภรรยาล้วนเป็นภาวะสมมุติกันขึ้นมาตั้งนานนะตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งหลายทั้งที่จริงเราเกิดมาไม่มีตำแหน่งอะไรเลยไม่ได้เป็นอะไรกับใครอะเรามีรูปที่มันบริสุทธิ์มีเวทนาที่บริสุทธิ์แต่ว่ามันยังไม่ผ่านการกลั่นกรองนะเหมือนได้ปลามาตัวหนึ่งมันไม่ผ่านการพัชไลนะทิ้งไว้ก็เน่าดังนั้นจิตเด็กก็ดีจิตผู้ใหญ่จิตใครก็ตามถ้าไม่ได้ผ่านการอบรมโดยวิชาหรือไฟตบะแผดเผาชีวิตนี่ใช้ยังไม่ได้ใช้ไปด้วยความหลงใช้ด้วยความไม่รู้ภาษาพระเขาว่าไม่มีประทีปสองทางเหมือนกับคนตาบอดเดินทางนี่แต่การมาอยู่วัดเป็นความจริงมากกว่าอยู่โลกนะชีวิตเราเนี่ยคือไม่ได้หมายว่าเรามาเป็นนักพรตนักบวชนะแต่หมายถึงการที่เราได้อยู่กับตัวเองเราสลัดสมมุติทั้งหลายทั้งปวงออกทิ้งไป
เราเหลือแต่กายเหลือแต่รูปเหลือแต่รูปกับนามสองอันเนี่ยชีวิตนี่ไม่มีแค่นี้นะเวลาเราวางภาระปลงสมมุติทั้งหลายทิ้งไปเราอยู่กับรูปกับนามนี่คือความจริงของชีวิตเราจะเริ่มเรียนจากความไม่มีอะไรความไม่มีอะไรคือความจริงถ้าจะมีอะไรเราก็มีอะไรตามความจำเป็นมีเสื้อผ้าน้อยตามความจำเป็นเราไม่ได้แข่งกันสวยกันรวยกันงามในวัดไม่มีแหวนไม่มีสร้อยไม่มีธุรกิจหน้าที่การงานไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเหลือแต่ตัวล่อนจ้อนมาปฏิบัติธรรมคือพยายามทำให้ชีวิตนี้อยู่กับธรรมชาติธรรมดาเริ่มจากศูนย์เราคิดดูดิพิจารณาดูสิว่าชีวิตนี้ที่มันเป็นทุกข์เนี่ยเพราะเรากระเสือกกระสนดิ้นรนอยากมีพอมันมีแล้วเราก็ติดมันนะแค่หน้าที่การงานที่เราติดอยู่ตำแหน่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราถูกสมมุติว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นนายเป็นลูกน้องอะไรประมาณนี้แค่นี้เราก็ติดมาแล้วออกมาอยู่วัดอยากพยายามอยู่กับตัวเองมันก็อยู่ไม่ค่อยได้มันอยู่ด้วยความไหลตลอดเวลาอยู่กับตัวเองไม่เป็นออกจากสมมุติมันก็ยังวิ่งเข้าไปหาสมมุติอยู่ดีชีวิตเนี่ยแวบไปโน่นแวบไปนี่อยู่ดีดังนั้นการมาปฏิบัติธรรมบางคนเขามองว่าเป็นการฝึกฝนตัวเองเพื่อออกจากความหลงผิดความหลงผิดในการสร้างภพสร้างชาติสร้างรูปสร้างนามสร้างสมมุติที่ผ่านมาเนี่ยสมมุติเรามีเยอะมากแล้วเราติดอยู่ในสมมุตินั้นออกไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเพื่อออกจากสมมุติแต่ไม่ใช่ว่ามันจะออกง่ายออกสมมุติไม่ได้ง่ายออกจากลูกจากหลานออกจากสิ่งที่เราเป็นภาษาพระเรียกว่าอัตตาเราไหลเข้าไปอยู่ทั้งเราเป็นอย่างที่เราเคยเป็นเราจะสลัดไม่หลุดทิ้งไม่ได้มันยากจนต้องมีขบวนการในการฝึกฝนชีวิตตัวเองที่เขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมก็คือการนำชีวิตจิตใจออกจากสมมุตินำชีวิตนี้ออกจากสมมุติโลกเราติดสมมุติเราอาจจะรู้นะว่าสมมุติอย่างโน้นอย่างนี้แต่เรารู้จำถ้ารู้จำจะไม่มีผลต่อการพัฒนาชีวิตรู้จักก็ยังไม่รู้จักคือเห็นตัวมันนะรู้จำเนี่ยอ่านมารู้จักนี่เห็นตัวรู้แจ้งคือได้ใช้ประโยชน์เมื่อเราอ่านฉลากยาเราเห็นยาไปในร้านยาแล้วเราได้กินยารู้จริงนี่คือหายจากโรครู้จำรู้จักรู้แจ้งรู้จริงดังนั้นการปฏิบัติธรรมที่นี่จึงเป็นการเรียนรู้วิถีชีวิตตัวเองที่เริ่มจากรูปนามเริ่มจากศูนย์เริ่มจากความไม่มีอะไรไปสู่ความไม่มีอะไรเริ่มจากความไม่มีไปสู่ความไม่มีนะเพราะชีวิตเนี่ยมันมาจากอนัตตามันเป็นธรรมชาติที่ไม่ใช่เราทีนี้ก็ไหลกลับไปสู่ความเป็นอนัตตาเหมือนเดิมคือความไม่มีเราไม่มีเขา
ไม่มีใครมีแต่ทุกข์กับทุกข์นะมีแต่ธรรมกับธรรมมีอย่างอื่นไม่มีที่ผ่านมาเป็นความหลงที่เกิดขึ้นเป็นความหลงหลงจมอยู่ในทุกข์หลงจมในความเชื่อความอยากทั้งหลายทั้งปวงจนกระทั่งจิตนี่ถูกหลอกว่ามันเป็นจริงดังนั้นการที่จะออกจากความเป็นตัวตนออกจากอัตตาจำเป็นอย่างยิ่งว่าชีวิตนี้ต้องมีอินทรีย์มีพลังของสติสมาธิปัญญาที่แก่กล้ามากๆจึงจะออกได้ชีวิตได้ถูกผูกมัดไว้ด้วยเครื่องร้อยรัดภาษาพระเรียกว่าสังโยชน์สังโยชน์เครื่องผูกจิตให้ติดไว้กับความทุกข์ผูกจิตติดไว้กับความหลงเรียกว่าสังโยชน์ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวไว้ว่ามี10อาการ10ชนิดนะตั้งแต่ความเมาหลงว่าเป็นตัวเองความลังเลสงสัยความไม่มั่นใจความหลงงมงายความหลงติดอยู่กับกามราคะความหลงไหลอยู่กับความมีปฏิฆะหงุดหงิดนะความหลงจมอยู่กับความฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่ดูดิวันหนึ่งไม่มีความว่างเลยนะจิตเนี่ยกามราคะกามฉันทะก็คือการติดอยู่ในเรื่องเพศเรื่องอารมณ์ราคะกามฉันทะก็ติดอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายมันคิดแต่เรื่องพวกนี้แต่ละวันหรือไม่ก็หลงไหลเพลิดเพลินไปกับโลกสมมุติที่ผุดออกมาจากจิตเรื่อยๆที่เราเองเข้าใจว่ามันมีมันเป็นนะติดอยู่กับมานะอัตตาตัวตนสำคัญมั่นหมายในตัวเองว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ที่สำคัญตัวที่อยู่ลึกที่สุดก็คือมันไม่รู้แจ้งมันไม่รู้แจ้งถึงที่สุดมันยังไม่รู้แจ้งถึงที่สุดอย่างเรารู้รูปรู้นามก็รู้น้อยรู้สมถะรู้วิปัสสนาก็รู้น้อยรู้สมมุติก็รู้น้อยขยับเข้าไปทีละน้อยละน้อยมันยังไม่แจ้งถึงที่สุดรู้จักสมมุติมันก็ทำให้มันคลายสมมุติออกมาได้แต่หลายๆคนสังเกตดูมาปฏิบัติธรรมเราก็หลงกลับขึ้นไปเหมือนเดิมชีวิตเนี่ยวิถีชีวิตเราอยู่ยังไงเราก็ทำแบบนั้นเหมือนเดิมแทนที่จะลดลงลดอันนั้นลดอันนี้ลดละเลิกแล้วสุดท้ายลาโลกลากระแสโลกเพื่อเข้าสู่กระแสธรรมเปลี่ยนแปลงชีวิตจากที่พรหมลิขิตเนี่ยมาลิขิตชีวิตตัวเองไม่ให้ใครลิขิตละมีธรรมะเป็นเครื่องลิขิตชีวิตเมื่อก่อนชีวิตลิขิตด้วยตัณหานะตัณหาอย่างเราบอกว่าพรหมลิขิตก็คือแล้วแต่ว่าจิตเราจะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอะไรก็ไหลไปตามนั้นนะแต่ต่อมาเนี่ยต้องมีธรรมะเอาธรรมะเป็นตัวลิขิตชีวิต
ธรรมะอะไรคืออะไรธรรมะคือความจริงชีวิตเราอยู่กับความจริงความจริงของธรรมะเป็นยังไงเราก็จะอยู่แบบนั้นเมื่อก่อนเราอยู่กับธรรมดาของโลกความจริงของโลกเราก็ยังทุกข์ตามประสาอยู่กับโลกอันนี้เราอยู่กับธรรมะเนี่ยอยู่กับความจริงของสัจจะแต่ว่าก่อนที่จะอยู่ความจริงเราก็ต้องแสวงหาให้พบก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างที่ว่านะความจริงที่มันไม่ปรากฏเพราะมันถูกกิเลสคือสังโยชน์เครื่องร้อยรัดจิตเราเวลาเราขยับแต่ละทีนะขยับตาขยับหูขยับจมูกขยับความคิดขยับการกระทำการพูดทั้งหลายล้วนแต่สังโยชน์อนุสัยอวิชชาเป็นตัวสั่งให้ทำงานทั้งนั้นนะเราไม่เห็นมันเมื่อใดก็ตามที่เรามาปฏิบัติธรรมตามหลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาหรือตามหลักมรรคแปดหรือตามหลักสติปัฏฐานสี่ตามหลักโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยจะยิงอันเดียวกันนะทั้งหมดเนี่ยเพียงแต่เรียกตามลักษณะอาการเด่นๆมันเท่านั้นเองนะเคยเล่าให้คนฟังว่าจริงๆการปฏิบัติธรรมธรรมะทั้งหลายเนี่ยสำนักนั่นเป็นอย่างนั้นสำนักนี้เป็นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้จริงๆมันไม่มีมันไม่มีเป็นธรรมะของใครถ้าจะปฏิบัติธรรมเพื่อการดับทุกข์มันต้องเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดทั้งโลกคือต้องเจริญสติเหมือนกันหมดเลยอย่างในประเทศไทยไม่ว่าสายไหนอะไรยังไงก็ตามครูบาอาจารย์องค์ไหนจะสอนก็ต้องสอนแบบพระพุทธเจ้าอย่างท่านบอกว่าสอนให้เจริญสติอย่างนี้ให้มีสติระลึกรู้ดูกายเวทนาจิตธรรมก็ต้องทำแบบนั้นนะไม่ว่าคุณจะไปกำหนดรู้กับลมหายใจกำหนดรู้กับอิริยาบถใหญ่น้อยกำหนดรู้กับธุรกิจหน้าที่การงานก็คือต้องพัฒนาตัวสติสัมปชัญญะอันเนี้ยให้มันเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาขึ้นมาให้ได้หรือเป็นสติเป็นธรรมวิจัยเป็นวิริยะมีปีติมีสุขมีสมาธิมีอุเบกขามีปัญญาขึ้นมาให้ได้เรามีดัชนีแห่งความว่างเป็นตัววัดดัชนีของความคลายจากความหลงเป็นตัววัดเมื่อก่อนเราไม่เคยยอมรับหรอกว่าเราหลงอะไรเราติดอะไรแต่ปฏิบัติธรรมแล้วเราจะรู้จักโอ้นี่คือสังโยชน์เหรอโอ้ชีวิตเราถูกผูกมัดด้วยความคิดด้วยอัตตาตัวตนหรือด้วยกิเลสตัณหาหรือมันต้องออกได้สักน้อยหนึ่งอะเราจึงจะรู้ว่ามันใช่ไม่ใช่เหมือนกับท่านทั้งหลายเป็นโรคสุดท้ายท่านได้กินยาทดลองยามีหมอคนหนึ่งมาบอกว่ายานี้มันดีเราจะยอมรับว่ายานี้ดีถูกโรคไม่ถูกโรคก็ต่อเมื่อเราหายจากโรคหรือว่าอาการมันทุเลาลงยิ่งกินยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเลยเรามาปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นเราเรียนรู้เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์สมุทัยเราเริ่มรู้ละโรคของชีวิตเราคืออะไรนิโรธมรรคนี่คือตัวยาเวลาเรากินปุ๊บมันดีขึ้นเรารู้ทีเนี่ยทางสู่ความพ้นทุกข์ทางดับทุกข์ไปทางนี้รู้ทันทีนะแล้วเราก็จะพยายามกินยานั้นให้ต่อเนื่องจนทั้งว่าโรคมันหายแต่ก่อนอื่นเรามาอยู่ที่นี่มาเรียนรู้ให้รู้จักว่าทุกคนถู
ถูกกรรมเป็นตัวกำหนดชะตามาแล้วเราเป็นโรคแห่งความยึดมั่นถือมั่นโรคที่ถูกผูกไว้ด้วยสังโยชน์ในจิตเราเนี่ยเราออกไม่ได้ติดมันเหมือนวัวมนควายถูกประตักเขาแทงว่าจะให้วิ่งไปทางไหนมันก็วิ่งไปทางนั้นถ้าไม่วิ่งไปเราก็ทนเวทนาไม่ได้แต่ถ้าเราไม่ตกเป็นทาสของรูปของเวทนาของสัญญาสังขารของวิญญาณเราอยู่เหนืออาการของขันธ์ห้าได้เมื่อไหร่เราไม่ตกเป็นทาสมันเมื่อนั้นเราก็อิสระจากอกุศลธรรมทั้งหลายจิตก็จะเข้าถึงฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไม่มีวิตกวิจารมีแต่สติอันบริสุทธิ์และมีความวางเฉยเพราะรู้ตามความเป็นจริงการรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยรู้ธรรมะทั้งฝ่ายที่เป็นกิเลสและฝ่ายที่เป็นธรรมรู้ทั้งการเกิดกับการดับของทุกข์ทั้งหลายที่ปรากฏเกิดขึ้นแต่เรามีความเพียรพยายามต่อสู้กันจริงจังรับรองนะเส้นทางที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้เนี่ยทุกคนสามารถได้รับผลถ้าเป็นคนจริงก็ได้รับผลจริงๆระยะเวลาของการฝึกฝนที่นี่คอร์สหนึ่งใช้เวลา7 วันนะ7 วันบางคนเหมือนสร้างทางใหม่ให้กับชีวิตทันทีแต่คนไหนที่อินทรีย์ยังไม่แก่กล้าก็ต้องใส่การบ่มเพาะไปเรื่อยๆเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งเราปิดมาแล้วเอามาแล้วก็มาบ่มเรื่อยๆถ้ามันยังไม่สุกพอเหมือนท่านไม่ศรัทธาที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่จริงๆเหมือนกล้วยอย่างเนี้ยเขาตัดเครือมันอ่อนๆมาเนี่ยเอามาเพาะที่เนี่ยมันก็เป็นกล้วยเหี่ยวซะนะเป็นมะม่วงเหี่ยวแต่ถ้ามีศรัทธาเต็มที่มีวิริยะเต็มที่มีพลังของการที่จะลาโลกเนี่ยจริงๆจังๆพอบ่มเพาะมันก็สุกนะเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาทันทีนะการปฏิบัติตัวเองการเรียนรู้ตัวเองการเห็นตัวเองการได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ชักนำชี้แนะนำไปสู่การมองกลับมาที่ตัวเองก็เห็นตัวเองผู้ใดเห็นตัวธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมเห็นธรรมคือเห็นตัวเองนั่นแหละเห็นตัวเองว่าตัวไหนคือตัวทุกข์ตัวไหนสมุทัยตัวไหนนิโรธตัวไหนมรรคตัวไหนความยึดมั่นถือมั่นตัวไหนกิเลสตัณหาตัวไหนอุปทานตัวไหนวิมุตติหลุดพ้นตัวไหนเป็นมรรคเป็นผลเนี่ยมันจะดูออกว่าเส้นทางชีวิตควรเดินไปทางไหนชีวิตควรไปอยู่ตรงจุดไหนอย่างไรเนี่ยเราจะเริ่มเห็นมันก็ด้วยการปฏิบัติตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้วิเศษนะแต่ธรรมะของท่านนี่พิเศษจริงๆมันเป็นสิ่งพิเศษสุดสำหรับทุกชีวิตว่าทางชีวิตที่ควรเดินควรไปอย่างนี้ท่านเรียกว่ามรรคมันจะทำให้เกิดวิมุตติหลุดพ้นแต่ถ้าเดินไปทางสายอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่กับสมมุติโลกมีแต่หายนะมีแต่ทุกข์ติดสมมุติเนี่ยมีแต่หายนะนะสุดท้ายหลายๆคนแก่แล้วค่อยไปเรียนรู้ธรรมะอายุเท่าจะเข้าวัดเข้าวาซึ่งมันผิดละเซลล์สังขารมันไม่ให้ใจให้อยู่แต่สังขารมันไม่ให้
โดยเฉพาะคนที่หลงรูปกายนี้มานาน ติดอยู่กับมันมานานพอจะมาฝึกฝนเนี่ยมันจะมีแต่ความเจ็บไข้ได้ป่วย มีแต่ความแก่ชราภาพเราสู้มันไม่ได้หรอกมันหน่วงลงหน่วงลงเราก็ต้องเป็นกับมันอยู่ดีดังนั้นก่อนวันนั้นจะมาถึงเราทั้งหลายผู้มีธรรมจักษุเนี่ยเพิ่งเห็นพึงปฏิบัติตัวเองให้เห็นสัจธรรมให้เห็นทุกข์เป็นทุกข์นะอย่าหลงจมอยู่ในทุกข์เลยหาธรรมเป็นเกาะเหมือนคนลอยคออยู่ในน้ำนะหาธรรมเป็นที่เป็นเกาะเป็นที่พึ่งหาธรรมเป็นเกาะเป็นที่พึ่งเราขึ้นสู่ฝั่งแล้วเดินไปให้ไกลซะให้พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงไปถ้าคนไหนทำได้คนนั้นถือว่าได้มีอมตะรสไว้ลิ้มลองความสุขของชีวิตที่เกิดจากการหลุดพ้นจะมีผลมีอานิสงส์มากกว่าความเป็นพระราชามหากษัตริย์ด้วยซ้ำไปศึกษาลองดูนะวันนี้เป็นวันแรกเดียวพระครูบาอาจารย์พี่เลี้ยงท่านช่วยแนะนำสำหรับคนใหม่แต่คนเก่าก็สามารถทำความเพียรได้เอาโมทนา